ครับผมมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ครับผมกลับมาอีกครั้ง ขอโทษที่หายไปครับผมเดี๋ยวช่วงนี้จะมีเวลามากขึ้นละน้ำมันแพงอยู่บ้าน อย่าขับออกไปไหนก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆแล้วครับผมมี FC หลายท่านบอกว่าคลิปมิสเตอร์ฟลาวเวอร์ยาวไปขอสั้นๆได้ไหม 3 นาที 5 นาทีโอเคจัดให้ครับผมเดี๋ยวเราไปจะทำคลิปประมาณนี้แหละครับ3 นาที 5 นาทีทนดูกันหน่อยนะครับ โอเคมาเข้าเรื่องปัญหาคือปลูกดอกไม้ยังไงในกระถางแล้วไม่ออกดอกแล้วก็ไม่เจริญเติบโตที่ดีไม่โตก็ไม่ตายบางครั้งก็ใบนะครับผมสาเหตุหลักๆก็คือนี่ฮะถ้าถามว่าดอกไม้ช่วงเมษาร้อนๆอย่างเงี้ยมีนาเมษาพฤษภาปลูกอะไรดีพีทูเนียปลูกได้ทั้งปีขอให้มีแสงแดดพี่เจ้าฟาเวอร์ก็ปลูกอยู่ครับผมโอ้เยอะแยะไปหมดเลยครับก็สวยๆทั้งนั้นครับผมหลากหลายสีสันจะเอาสีอะไรสีอย่างนี้ก็สวยอะครับผมอย่างนี้ก็สวยอย่างนี้ก็สวยนี่จะใส่กระถางรังแบบนี้ก็สวยอะครับผมสีนี้ยิ่งสวยอะครับผมสีม่วงกำมะหยี่อะครับผม โอเคมันจะไม่เจริญเติบโตที่งดงามแบบนี้ถ้าเราไม่รู้เทคนิคในการปลูกไม้ในกระถางว่าวัสดุปลูกอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าต่อไปจะแนะนำแบบสั้นๆนะครับผมแล้วก็ใส่ปุ๋ยอย่างไรเอาแบบง่ายๆแล้วกัน แล้วก็ขั้นแรกก็คือเอาแบบนี้ก่อนแต่ว่าเราใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆทีนี้มันไม่โตก็ไม่ตายไม่ออกดอก สาเหตุหลักๆก็คือเวลาเราใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆนะครับผมปุ๋ยมันจะตกค้างอยู่ตรงที่กระถางนะคือใช้ไม่หมดนะครับผมเหมือนในตู้เย็นเราหรอกครับผมอันนั้นก็กินไม่หมดก็ใส่ไว้อันนี้ไม่ใส่ไว้ไม่ได้กินสักทีตกค้างเน่าตู้เย็นเละ ทีนี้มันมีปัญหาเรื่องปุ๋ยตกค้างปุ๋ยก็จะกลายเป็นเกลือครับแล้วเหยออกไปก็เป็นเกลือทำให้ดินเค็มแล้วเป็นกรดมากเกินไปพืชกระดูดธาตุอาหารไม่ได้รากเลิกนี้ก็ระบบรากนี้ก็เสียหายนะครับผมเข้าใจนะฮะ ไม่เข้าใจสอบถามตรงคอมเมนต์ระบบรากเสียหายรากไม่ดูดกินแล้วก็บางทีใส่ฟอสฟอรัสสูงเช่นปุ๋ยเลี้ยงดอก8 24 24 6 3 2 3 2เนี่ยครับผมก็เอาพืชนำไปใช้ไม่หมดหรือใส่เยอะเกินไปมันก็ตกค้างเวลาเราใส่ปุ๋ยธาตุรองจุลธาตุลงไปมาฟอสฟอรัสตัวจักรสำคัญก็จะไปกอดพวกธาตุเล็กธาตุน้อยไว้เช่นธาตุเหล็กครับผมแมงกานีสสังกะสีอะไรพวกนี้พอพืชนำดูดนำไปใช้ไม่ได้เพราะว่าฟอสฟอรัสกอดอยู่ก็จะทำให้ใบเหลือง ใบยอดเหลืองมาก่อนแล้วครับผมพิทูเนียหรือว่าดอกไม้ต่างๆครับผมใบไม่เขียวสดใสครับผมเอาง่ายๆแล้วกันเพราะว่าขาดพวกธาตุรองเช่นเหล็กแมงกานีสสังกะสีเนี่ยแล้วก็แมกนีเซียมพวกตัวจักรสำคัญเนี่ยทำให้การคลอโรฟิลทำให้ใบเขียวอะครับผมโอเคเราไปแก้ปัญหากันแก้ปัญหาง่ายมากครับผมแต่ก็ไม่ง่ายมันไม่ได้ออกหมดนะครับผมเราจะลดน้ำให้มันไหลออกจากกระถางคือล้างเกลือคราบเกลือคราบปุ๋ยเก่าๆให้มันหมดออกไปครับผมวิธีก็ง่ายๆครับอาจจะเลื่อนหน่อย แต่บ้านมิสเตอร์ฟาวเป็นปูนนะครับผมอ้าวไม่ไหลเดี๋ยวสักครู่ก็ลดเลยครับผมให้ไหลออกก้นกระถางเพื่อล้างคราบเกลือนานๆนะครับผมเห็นไหมก็จะล้างไล่เกลืออยู่ข้างบนให้ไหลออกไปก้นกระถางฟอสฟอรัสมันจะไล่ออกไปยากหน่อยลดนานๆเลยครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมลดเรื่อยๆลดจนว่าน้ำไหลออกเยอะๆเป็นน้ำใสๆครับผมเพื่อล้างคราบเกลือคราบสารพัดคราบครับผมปุ๋ยที่ตกค้างฟอสฟอรัสนี่จะออกยากหน่อยแต่ไม่เป็นไรให้มันเหลือน้อยเข้าไว้แล้วก็จบครับผมจริงๆอย่าไปลดแบบมิสเตอร์ฟาวนะครับผมยกพุ่มขึ้นลดโคนเอาเพราะตอนนี้ถ้ารถกลางคืนช่วงบ่ายๆอย่างเงี้ยค่ำๆมันไม่แห้ง
จะเกิดเชื้อราได้ง่ายครับผมพิทูเนียเป็นอะไรที่อ่อนแอมากติดโรคง่ายๆรถข้างๆนะฮะข้างๆขอบใต้โคนนะครับผมให้น้ำไหลออกล้างปุ๋ยล้างอะไรออกไปให้หมดก่อนไม่หมดก็เหลือน้อยที่สุดพรุ่งนี้ก็ลดอีกครั้งก็ได้ครับเพิ่มถ้ามันโซมมากๆแต่ถ้ายังไม่โซมอยู่ควรจะทำสักอาทิตย์ละครั้งนะครับผมเพื่อล้างคราบปุ๋ยคราบอะไรออกไปให้หมดก่อนทีนี้เราจะมาปรับสภาพกันปรับสภาพเพราะว่ามันเป็นกรดนะครับผมปุ๋ยมากเกินไปพวกแอมโมเนียในพวกแอมโมเนียอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณปุ๋ยชื่อปุ๋ยครับผมพวก4600หรือว่าอะไรที่มันตกค้างอยู่ในนั้นแหละครับผมเราจะใช้โดโลไมต์ครับผมไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกเอายี่ห้อไหนก็ได้ ก็อยู่ประมาณสัก2 ช้อนกินข้าวครับผมต่อน้ำสัก5 ลิตร 10 ลิตรครับผมมากเกินไปก็ไม่ดีโดโลไมต์นี่จะเป็นมีสภาพเป็นด่างนะครับผมส่วนดินที่เราใส่ปุ๋ยเยอะมันจะเป็นกรดเอาด่างไปกบนะครับใส่ลงไปมิสเตอร์พาวเวอร์ใส่น้อยหน่อยนะครับผมเพราะว่าน้ำมันน้อยแต่มากเกินไปก็ไม่ดีจะเป็นด่างอีก เพื่อดูดกินไม่ได้เป็นด่างเป็นกรดมากไปไม่ดีครับผมพอมากไปแล้วพืชนำไปใช้ในธาตุอาหารต่างๆที่เราใส่ทางดินทางกระถางไม่ได้ครับผมเอาให้มันค่า pH มันพอดี 5.5 ถึง 6.5 ประมาณนั้นแต่อย่างว่าแหละ พอรู้ว่ามันกดก็จะลดขอบกระถางนี่ครับผมประมาณนี้ครับผมลดใต้ๆนะฮะอย่าให้โดนใบเดี๋ยวใบไหม้เคยทำแล้วมันใบไหม้ครับโดนไม้มันไปค้างที่ใบแล้วล้างไม่ออกมันแห้งแล้วก็จะใบไหม้นี่ฮะก็จะเป็นการปรับสภาพไปแล้วล่ะครับผมในตัวนะแล้วก็อีกสักอาทิตย์หนึ่งงดปุ๋ยอย่าผสมปุ๋ยลงไปกับไดโนไมต์โดโลไมต์นะครับผมเพราะมันจะกอดกันทำให้พืชนำไปใช้ไม่ได้แล้วก็ลดมากใส่มากเกินไปก็ไม่ดีสัก15 วันครั้งนะครับผมเพื่อปรับสภาพแต่ถ้าล้างนี่ล้างได้สักอาทิตย์ละครั้งนี่ก็จะดีครับใส่ปุ๋ยลงไปเราสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยวัดค่า EC ลงไปแล้วก็ใส่ทุกวันสัก6 วันครั้งวันที่7แล้ว7 หรือ 8นี้เราก็จะลดน้ำเปล่าอย่างเดียวล้างปุ๋ยออกก่อนนะครับแล้วก็เริ่มมาใส่ใหม่นะครับมันก็จะออกดอกสวยงามโอเคนะครับผม ขอบคุณมากที่รับชมเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวยาวไปไม่ดีชิว